รักน้องพรเพลงส้มหล่นแต่ดังจนนักร้องตกใจนับเป็นเพลงหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการเพลงที่ดังแบบถล่มทลายดังเป็นปรากฏการณ์ไปที่ไหนก็ได้ยินคนไม่ชอบเพลงลูกทุ่งไม่ได้อยากฟังก็ต้องได้ยินเพราะเพลงรักน้องพรที่ร้องโดยสดใสรุ่งโพทองนั้นดังสนั่นเมืองจริงๆในยุคนั้นเพลงนี้มีเกร็ดมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจหลายประการเป็นเพลงที่สดใสรุ่งโพทองเคยให้สัมภาษณ์ว่าชีวิตจากเป็นหนี้หลายล้านร้องเพลงรักน้องพรเพลงเดียวชีวิตเปลี่ยนเรียกว่าเป็นเพลงช่วยชีวิตที่ตอนนั้นเป็นขาลงสุดๆเป็นหนี้หลายล้านเครียดถึงขั้นสุดจนคิดอยากจะบวชตลอดชีวิตแต่สุดท้ายก็กลับมาโด่งดังดังชนิดที่ตัวผมเองยังตกใจเพลงรักน้องพรยังมีแง่มุมที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเช่นเดิมชื่อเพลงที่ครูเพลงตั้งไว้คือรักน้องอ่อนไม่ใช่รักน้องพรและจริงๆแล้วเพลงนี้ตัวเต็งที่โปรดิวเซอร์ล็อกไว้ให้ร้องไม่ใช่สดใสรุ่งโพทองมีหนำซ้ำเขาคือคนที่4ที่ได้ร้องเพลงนี้หลังจากนักร้อง3คนแรกที่โปรดิวเซอร์คือครูมนเมืองเหนือหมายตาไว้แต่มีอันต้องไม่ได้ร้องจะว่าไปแล้วอาจเรียกได้ว่าเพลงนี้เกิดมาเพื่อเป็นเนื้อคู่ของสดใสรุ่งโพทองก็ว่าได้เรื่องราวจะเป็นยังไงจะเล่าให้ฟังในอีกสักครู่นะครับตอนนี้มาดูเนื้อเพลงเพื่อทวนความจำนิดนึงนะครับโอโอโอละเนอน้องพรพรจ๋าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหมพี่คนบ้านไกลขอมาอาศัยอย่าได้ตัดรอนหากว่าเจ้ารับปากจะซื้อหมากซื้อพลูซื้อเนื้อซื้อหมูไปฝากแม่พรพ่อท่านดุหรือเปล่าชอบทานเหล้าไหมเอ่ยถ้าชอบลูกเขยจะหิ้วไปฝากท่านสักแกลอนจะซื้อผ้าซื้อผ่อนซื้อชุดนอนใหม่ๆสร้อยแหวนกำไลไปฝากน้องพรนี่คือเนื้อเพลงบางส่วนของเพลงรักน้องพรซึ่งดัดแปลงทำนองมาจากเพลงไทยเดิมที่มีชื่อว่าลาวกระทบไม้แต่งโดยเกียรติเฉลิมชัยหลังจากปล่อยเพลงออกมาก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาคอเพลงลูกทุ่งตามร้านคาราโอเกะตามเวทีในงานเทศกาลต่างๆยุคนั้นต้องมีเพลงนี้เพลงรักน้องพรเป็นเพลงที่ทำให้สดใสรุ่งโพทองกลับมาดังระเบิดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยดังมาจากเพลงรักจางที่บางปะกงและเพลงบอกรักฝากใจมาแล้วเมื่อราวๆ20ปีก่อนหน้านั้นสดใสรุ่งโพทองเผยว่าเดิมทีเพลงรักน้องพรนี้ผู้ที่จะได้ร้องคือยอดรักสลักใจแต่ช่วงนั้นยอดรักคิวแน่นมากซึ่งครูมนเมืองเหนือเผยเบื้องหลังของเพลงนี้ว่าจริงๆแล้วเพลงรักน้องพรเป็นเพลงแรกหมากล่าวคือยอดรักสลักใจอยากได้หมาสวยๆของเฮียจั๊วซึ่งเป็นเจ้าของค่าย RS ในยุคนั้นครูมนเมืองเหนือเลยให้ร้องเพลง3ชุดแล้วจะขอหมาจากเฮียให้และยอดรักสลักใจก็ได้อัดเพลงไปแล้ว2ชุดเหลือเพียง1ชุดซึ่งชุดที่3มีเพลงรักน้องพรรวมอยู่ด้วยตั้งใจให้ยอดรักขับร้องแต่ช่วงนั้นยอดรักดังจากเพลงชุดละครมนรักลูกทุ่งไม่มีเวลาครูมนเมืองเหนือก็เลยกะว่าจะให้สอนเพชรร้องแต่เขาร้องไม่ถนัดให้สันติดวงสว่างก็ไม่ร้องส้มจึงหล่นมาที่สดใสรุ่งโพทองที่ช่วงนั้นกำลังลำบากเรื่องนี้สดใสรุ่งโพทองให้สัมภาษณ์ว่าตอนนั้นผมหยุดวงเสร็จกลับไปอยู่บ้านตลกชวนมาเล่นหลังจากนั้นก็มาร้องห้องอาหารอยู่10กว่าปีก็อาศัยว่าเลี้ยงชีพตัวเองก็เผอิญมาเจอเพื่อนๆสอนเพชรมาคุยบอกว่าเราจะอัดเสียงมาดูนะเราก็ไม่ได้ทำอะไรก็เลยไปดูสอนเพชรมาถึงเขาก็เอาเนื้อเพลงให้ชื่อเพลงรักน้องอ่อนซึ่งทั้งวันเขาร้องไม่ได้เหมือนสอนเพชรยังไม่ค่อยถนัดเพราะดนตรีมันต่ำเกินไปแต่เขาเสียงสูงจนฝ่ายควบคุมลูกทุ่งลองให้ผมไปร้องออกไปร้อง3เที่ยวครูมนเมืองเหนือบอกกูเอาอันนี้แหละคอยดูนะขายไม่ได้หรือมึงไม่ดังกูจะลาออกจากบริษัทและเพลงนี้ก็ดังจริงๆเรากับครูมนเมืองเหนือมีหูทิพย์ก็ไม่ปานอีกประการหนึ่งที่น่าสนใจคือเดิมทีเพลงนี้ชื่อเพลงรักน้องออนแล้วจากน้องออนมาเป็นน้องพรได้ยังไงสดใสรุ่งโพทองเผยว่าครูมนแกมีแฟนบ้านเล็กชื่อพรเราก็แซวกันว่าอาจารย์เป็นน้องออนทำไมเป็นน้องพรก็หมดเรื่องหมดราวจากน้องออนเลยกลายเป็นน้องพรด้วยประการชนิดหลังจากเพลงนี้ปล่อยออกไปและโปรโมทได้3เดือนก็ได้รับความนิยมจากทั่วประเทศทั้งจากชนบทและในกรุงเทพเพลงนี้มันเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตจากนักร้องคาเฟ่ที่ต้องรอคิวตลกทั้งคืนบางคืนรอแล้วก็ไม่ได้ร้องแต่เพราะรักน้องพรงานมาแบบแทบจะขยับตัวไปไหนไม่ได้เลยถือเป็นโชคดีในชีวิตเพลงรักน้องพรดังทั่วประเทศเปลี่ยนชีวิตของสดใสให้รุ่งโรจน์ขึ้นมาอีกครั้งและทำให้วงการเพลงลูกทุ่งคึกคักและค่ายเพลงรวยมหาศาลเพลงนี้ทำให้สดใสรุ่งโพทอง
เดินสายแบบเวิลด์ทัวร์รอบโลกแทบจะไม่มีประเทศไหนที่ไม่ได้ไปยุโรปเขาไปมาแล้วทุกประเทศเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่สนับสนุนความคิดที่ว่าเพลงที่เป็นเนื้อคู่ของนักร้องคนใดแล้วก็คงไม่แคล้วได้ร้องและได้สร้างความไพเราะสร้างความเพลิดเพลินเจริญใจให้ผู้คนและก็พลิกชีวิตของผู้ร้องเองด้วยใครจะไปนึกว่าจากเพลงแลกหมาเพลงส้มหล่นกลับกลายเป็นเพลงชุบชีวิตเป็นเพลงที่สร้างปรากฏการณ์ดังสุดๆแบบพลิกความคาดหมายเป็นอีกเรื่องเล่าที่เป็นสีสันของวงการเพลงบ้านเราโฮดีแชนแนลขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกการติดตามโปรดช่วยกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสรรหาเรื่องราวแง่มุมดีๆแบบนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ